มึงกรีดร้องเซ็กซี่มากเลยรู้ป่ะดีเจมันรีมิกเวลามึงกรีดร้องเซ็กซี่มากเลยรู้ป่ะเดี๋ยวกูลองฟังเสียงสวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับที่ทุกคนอาจจะชื่นชอบกันโจโจ้บิสซาร์ดแอดเวนเจอร์กันนะครับมากันในภาคแรกนะครับกับแฟนทัมบอทนะครับในเรื่องนี้นะครับพระเอกของเราชื่อโจนาธานโจสตาร์นะครับเป็นชายที่มีความสูงอยู่195เซนติเมตรในเรื่องของแฟนทัมบอทนะครับมีดิโอบรันโดนะครับเป็นคนที่เข้ามาเป็นบุตรบุญธรรมในตระกูลโจสตาร์นะครับตัวเขานั้นต้องการที่จะยึดทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านของตระกูลโจสตาร์ไปนะครับแต่ถ้าว่าโจนาธานโจสตาร์นะครับก็ได้รับรู้ถึงแผนการชั่วของเจ้าดิโอนะครับโจนาธานนะครับก็ได้ร่วมมือกับสปีดแวกกอนในการที่จะจับกุมเจ้าดิโอนะครับแต่ว่าดิโอนะครับก็ได้หน้ากากศิลาไปนะครับและก็สวมมันจนทำให้กายเขานะครับจนทำให้เขานะครับกลายเป็นสุดยอดสิ่งมีชีวิตหรือว่าผีดิบนั่นเองโจนาธานนะครับก็ทำการต่อสู้กับดิโอจนทำให้โจนาธานได้รับชัยชนะนะโจนาธานนะครับก็ได้แต่งงานกับเอรีนาโจสตาร์นะครับแล้วก็ให้ลูกคนหนึ่งมานะครับถ้าว่าโจนาธานนะครับพบผิดปกติบนเรือลำลาที่เขากำลังอยู่กับเอรีนานะครับดิโอบรันโดนะครับยังไม่ได้เสียชีวิตไปนะครับแล้วขึ้นมาต่อสู้กับโจนาธานนะครับไม่สามารถต่อสู้ได้เนื่องจากในตอนนั้นเขากำลังบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับโจนาธานนะครับได้ทำการเสียสละชีวิตตัวเองไปพร้อมกับเรือนะครับเพื่อที่จะระเบิดเรือนะครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับภาคเป็นท่านบอบนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะทำภาค2ต่อให้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขอจบแค่นี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ